1 นาทีรีเช็คคุณผู้ชมครับเปิดภาพวินาทีหลังเรือมยุรีนารีโดนโจมตีนะครับลูกเรือทั้ง20คนต้องมากองกันอยู่ที่บริเวณหน้าเรือครับผู้ชมครับเหตุการณ์ด้านหลังที่เห็นณขณะนี้มีคนถ่ายเอาไว้นะครับเป็นวินาทีหลังที่อิหร่านโจมตีเข้ามาที่เรือมยุรีนารี2ลูกโดยบริเวณท้ายเรือนะครับลูกเรือทั้ง20คนต้องมากองกันอยู่ที่บริเวณหน้าเรือคุณผู้ชมครับใส่เสื้อชูชีพที่เป็นเสื้อสีส้มๆแบบนี้คุณผู้ชมครับต่างหมอบต่างคานหลายคนก็พยายามประคองเรือกันเข้าไปและก็มีคนพูดนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าใครอยู่ตรงไหนแล้วบ้างพยายามจะเช็คว่าลูกเรือแต่ละคนอยู่ตรงไหนบ้างอยากกลับไปเอาข้าวของแต่หลายคนก็เตือนนะครับว่าอย่าเพิ่งไปเพราะสถานการณ์ยังไม่นิ่งจนกระทั่งว่ามีคนมาช่วยเหลือทั้ง20คนออกมานะครับคุณผู้ชมครับส่วนอีก3คนณขณะนี้ยังติดอยู่ที่เรือมยุรีนารีนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันครับว่าเป็นยังไงบ้างพี่โน้ตกับพี่ดีนะ